นานมาแล้วยังมีชายหนุ่มพี่น้องคู่หนึ่งอาศัยอยู่ที่กระท่อมปลายนาชายหนุ่มทั้งสองคนกำพร้าพ่อแม่มาตั้งแต่เด็กๆคนเป็นพี่นั้นมีชื่อว่าสนส่วนคนน้องชื่อว่าแสงทั้งคู่อยู่ด้วยกันมาตลอดและสนก็คอยดูแลน้องชายเป็นอย่างดีทั้งคู่เป็นคนยากจนมากแต่ก็มุมานะอดทนทำงานทุกอย่างจนกระทั่งเติบโตขึ้นเป็นหนุ่มสนนั้นรักน้องชายมากจึงคอยช่วยเหลือน้องในทุกๆอย่างทำให้แสงแม้จะเป็นเด็กยากจนแต่ก็อยู่อย่างสุขสบายเพราะสนคอยเลี้ยงดูเป็นอย่างดีและสิ่งนี้ทำให้แสงกลายเป็นคนขี้เกียจจนสนต้องคอยตักเตือนอยู่เสมอสนนั้นรู้ว่าตนเองผิดที่ตามใจน้องมาตลอดจึงทำให้น้องชายกลายเป็นคนเกียจคร้านเมื่อแสงโตพอที่จะทำงานได้แล้วสนจึงใช้ให้แสงออกไปหางานทำแม้แสงจะไม่ค่อยชอบใจนักแต่เขาก็ต้องทำเพราะเกรงใจพี่ชายนั่นเองข้าทำงานได้ไม่ดีไม่มีใครอยากจ้างข้าดอกเจ้าก็ต้องพยายามเพราะพี่ไม่ได้อยู่กับเจ้าตลอดไปดอกนะเจ้าต้องรู้จักทำมาหากินเพื่อเลี้ยงตัวเองและเลี้ยงลูกเมียในวันข้างหน้าแม้พี่ชายจะตักเตือนว่ากล่าวสักแค่ไหนแสงก็ยังเป็นคนขี้เกียจอยู่เหมือนเดิมและใช้ชีวิตนั่งนอนไปตามประสาจนสนเองก็เริ่มเบื่อหน่ายในตัวน้องชายที่แม้จะพยายามบอกกล่าวแล้วขู่เข็นก็แล้วแต่น้องชายก็ไม่เคยทำตามเขาเลยปล่อยเลยตามเลยแต่ไม่ใช่ว่าจะไม่ดูแลเอาเสียเลยแต่ยังคงช่วยเหลือเรื่องอาหารการกินและเงินทองอยู่บ้างจนเวลาผ่านไปและทั้งคู่ก็อยู่ในวัยที่ควรมีคู่ครองได้แล้วถ้าข้าจะหาเมียมาอยู่ด้วยพี่จะว่าอย่างไรแสงได้บอกกับสนในวันหนึ่งซึ่งสนเองก็ไม่ได้ว่ากล่าวอะไรและยังบอกอีกว่าถึงเวลาที่ควรจะมีครอบครัวได้แล้วสนได้บอกกับแสงว่าให้หาผู้หญิงที่ไม่ต้องมีหน้าตาสะสวยแต่ให้หาผู้หญิงที่หน้าตาธรรมดาขยันขันแข็งและยอมรับในความยากจนได้ที่สำคัญคือต้องมีความรักให้กันเพื่อจะทำให้เมื่อใช้ชีวิตร่วมกันแล้วก็เข้าใจกันคอยให้กำลังใจกันได้แต่แสงกลับมองหาแต่ผู้หญิงสวยๆหน้าตาดีและสุดท้ายเขาก็ได้เมียตามที่ต้องการเมียของแสงชื่อว่าแพงเธอเป็นหญิงสาวชาวบ้านที่สวยแต่รูปและมีนิสัยไม่แตกต่างกับแสงเลยทั้งคู่มักจะโต้เถียงกันเป็นประจำไม่ค่อยลงรอยกันสักเท่าไหร่นักแต่ก็อยู่ด้วยกันได้เมื่อแสงมีเมียสนก็ยกกระท่อมหลังเก่าให้ส่วนเขาก็ได้แยกตัวออกไปสร้างกระท่อมอีกหลังหนึ่งซึ่งอยู่ไม่ไกลกันมากนักและไม่ค่อยไปมาหาสู่แสงสักเท่าไหร่เพราะเขาเบื่อหน่ายในพฤติกรรมของน้องชายและน้องสะใภ้สนนั้นเป็นคนขยันหนักเอาเบาสู้เขารับจ้างทำงานทุกอย่างที่เป็นงานสุจริตจนสามารถเก็บออมเงินทองและนำไปซื้อที่นาไว้2 แปลงชายหนุ่มรู้สึกภูมิใจในตัวเองอย่างที่สุดไม่นานหลังจากนั้นสนก็มีเมียของสนมีชื่อว่าโสมเธอเป็นหญิงสาวชาวบ้านที่หน้าตาไม่สะสวยและยากจนแต่เป็นคนขยันและมีความเป็นแม่บ้านแม่เรือนทั้งคู่รักกันมากจนในที่สุดก็ตกลงปลงใจไปอยู่ด้วยกันที่กระท่อมของสนและช่วยกันทำไร่ทำนาในที่ดินที่สนได้ซื้อไว้แม้จะเหน็ดเหนื่อยแต่ทั้งคู่ก็มีความสุขมากและทั้งสองคนก็ไม่เคยทะเลาะกันเลยสนว่าอย่างไรโสมก็จะว่าอย่างนั้นเธอไม่เคยโต้เถียงและเชื่อฟังสามีอยู่เสมอชีวิตคู่ของทั้งสนและโสมมีความสุขดีแต่แม้จะมีที่ดินทำกินเป็นของตัวเองทั้งคู่ก็ยังไม่ได้ร่ำรวยอะไรแค่พอมีพอกินไปตามประสาจนกระทั่งอยู่มาปีหนึ่งได้เกิดฝนแล้งจัดข้าวกล้าในนาก็ไม่ได้ผลเกิดความกันดารและยากลำบากไปทั่วทุกแห่งหนผู้คนต่างพากันอดอยากและสนกับโสมก็เช่นเดียวกันแต่ทั้งคู่ก็ยังรักใคร่กันดีและคอยให้กำลังใจกันซึ่งแตกต่างจากคู่ของแสงและแพงที่ทะเลาะกันได้ทุกวี่ทุกวันและไม่ค่อยเห็นใจกันเมื่อได้อาหารมาแพงมักจะแอบกินจนเกือบหมดและเหลือไว้ให้แสงเพียงเล็กน้อยฝ่ายแสงจึงด่าทอ
บางครั้งทั้งคู่ก็ทุบตีกันจนสนต้องไปห้ามปรามแต่ไม่ว่าจะทะเลาะกันสักแค่ไหนทั้งแสงและแพงก็ยังคงอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมในวันหนึ่งสนได้ชวนโสมเมียรักออกไปหาปลาด้วยกันโสมนั้นคิดว่าแห้งแล้งขนาดนี้จะมีแหล่งน้ำให้หาปลาได้ที่ไหนแต่เธอก็ไม่ได้ทักท้วงอะไรและเดินตามสามีไปเรื่อยๆทั้งคู่เดินทางกันไปไกลมากแต่ก็ไม่พบแหล่งน้ำเลยเจอแต่พื้นดินที่แห้งแล้งจนสนได้พาเมียไปนั่งพักที่ใต้ต้นไม้ต้นหนึ่งและอธิษฐานกับเจ้าที่เจ้าถิ่นให้เขานั้นได้พบแหล่งน้ำพอหายเหนื่อยแล้วทั้งคู่ก็เดินไปพบบึงเล็กๆแห่งหนึ่งทั้งสนและโสมดีใจมากสนนั้นสงสารเมียกลัวว่าเมียจะเหนื่อยเขาจึงลงวิทน้ำเพียงคนเดียวส่วนโสมนั้นก็ยืนให้กำลังใจอยู่บนตลิ่งน้ำใกล้จะแห้งหรือยังจ๊ะน้องโสมใกล้แล้วจ้ะพี่ออกแรงอีกหน่อยเถิดสนรีบวิทน้ำออกจากบึงและทันใดนั้นก็มีแม่ปลาตัวใหญ่มุดออกมาจากใต้โคลนแม่ปลาตัวนั้นได้พูดขอร้องให้สนเลิกวิทน้ำเพราะถ้าน้ำแห้งก็จะทำให้มันกับลูกๆต้องตายสนและโสมตกใจมากที่พบปลาพูดได้ทั้งคู่จึงนิ่งอึ้งไปแต่พอตั้งสติได้และคิดว่าตัวเองไม่ได้ฝันไปสนก็ยอมทำตามที่แม่ปลาขอร้องแม่ปลาตัวนั้นรู้สึกดีใจมากจึงได้คายแก้วเม็ดหนึ่งให้กับสนข้าขอตอบแทนเจ้าด้วยแก้วเม็ดนี้แก้วนี้จะให้พรเจ้าได้3 ครั้งจงขออย่างฉลาดนะเจ้ามนุษย์สนรับแก้วเม็ดประหลาดนั้นมาอย่างงงๆและพาโสมกลับบ้านในคืนนั้นทั้งสองนั่งจ้องมองแก้วเม็ดนั้นอย่างช่างใจสนบอกว่าเขาจะลองขอพรตามที่แม่ปลาบอกสนถามเมียรักว่าต้องการให้เขาขออะไรบ้างโสมก็บอกให้สามีขอพรไปตามที่ต้องการเพราะไม่ว่าสนจะขออะไรเธอก็จะยินดีในสิ่งนั้นสนจึงตั้งจิตอธิษฐานและขอพรข้อแรกเป็นบ้านเรือนที่อยู่อาศัยอย่างที่สองคือเพชรนินจินดาแก้วแหวนเงินทองและพรข้อสุดท้ายสนได้ขอข้าทาสบริวารรวมทั้งช้างม้าวัวควายด้วยทันใดนั้นทุกอย่างก็เป็นไปตามที่สนขอทั้งสนและโสมกลายเป็นเศรษฐีในบัดดลและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขโดยไม่ต้องดิ้นรนขนขวายอะไรอีกเลยสนได้นำทรัพย์สินไปถวายวัดส่วนหนึ่งและนำไปแบ่งแจกจ่ายให้กับชาวบ้านที่ยากจนด้วยทั้งคู่จึงได้รับการเคารพนับถือจากผู้คนและสนก็ไม่ลืมน้องชายเขาได้นำเงินทองไปให้กับแสงและแพงเพื่อที่จะให้ทั้งสองคนได้ตั้งตัวแต่กลายเป็นว่าแสงกับเมียนั้นได้นำเงินทองไปใช้จ่ายอย่างไม่คิดจนเงินทองมากมายที่สนคิดหวังจะให้แสงได้สร้างบ้านใหม่ได้ซื้อที่ดินไว้ทำกินหายวับไปภายในเวลาไม่นานนักเมื่อสนรู้เขาก็เสียใจมากและเบื่อหน่ายกับพฤติกรรมของน้องชายกับน้องสะใภ้ส่วนแสงกับแพงเมื่อเงินหมดลงก็กลับมานั่งโต้เถียงกันว่าไม่ใช่ความผิดของตนเองมันเป็นความผิดของพี่ใช้จ่ายไม่คิดหน้าคิดหลังอย่ามาโทษแต่ข้าเองก็ไม่ได้ต่างกับข้านักดอกทีนี้เราจะทำอย่างไรกันดีพี่ก็ไปขอเงินจากพี่สนอีกสิพี่ชายกับพี่สะใภ้ใจดีจะตายข้ามีกล้าและสุดท้ายแสงก็ต้องแบกหน้าไปหาพี่ชายส่วนสนนั้นรู้สึกเบื่อหน่ายน้องชายมากแล้วที่แม้จะเริ่มแก่ตัวก็ยังไม่เคยที่จะคิดปรับปรุงตัวเองเขาอยากจะให้แสงรู้จักคิดรู้จักกระทำและวางแผนการใช้ชีวิตด้วยตัวเองโดยที่เขานั้นไม่ต้องเข้าไปแนะนำอะไรเพราะต่างคนก็มีอายุไม่ใช่น้อยแล้วสนตัดสินใจที่จะไม่ช่วยน้องชายแต่โสมเมียรักของเขาได้บอกว่าจะอย่างไรเสียก็คือพี่น้องเธอบอกว่าอย่าใจดำกับน้องเลยเรายังแบ่งปันคนอื่นได้นี่น้องชายของเรานะช่วยอีกครั้งเถิดพี่เมื่อสนได้ยินคำพูดของเมียเขาก็เปลี่ยนใจมาช่วยเหลือแต่ก็กำชับด้วยว่านี่คือการช่วยเหลือครั้งสุดท้ายถ้าแสงและแพงไม่นำเงินทองไปใช้ให้เกิดประโยชน์เขาก็จะไม่ช่วยเหลืออะไรอีกแล้ว
พอแสงเห็นเงินทองจำนวนมากก็ตาลุกวาวและบอกกับพี่ชายว่าครั้งนี้เขาจะทำให้ทรัพย์สินที่สนให้ไปทั้งหมดนั้นเกิดผลเมื่อสนได้ยินน้องชายให้สัญญาอย่างนั้นเขาก็ยิ้มออกและอวยพรให้แสงนั้นร่ำรวยมีความสุขในทุกๆวันจนเมื่อแสงนำเงินทองไปแล้วก็หายเงียบไปสนคิดว่าแสงกับแพงคงจะรู้ค่าของเงินทองขึ้นมาบ้างเลยไม่ได้แวะเวียนไปเยี่ยมเยือนถามไทยจึงไม่รู้ว่าแสงกับแพงนั้นทะเลาะกันเกือบตายกับเงินทองที่ได้ไปครั้งนี้เพราะทั้งคู่ตกลงกันไม่ได้ว่าจะนำเงินทองไปทำอะไรดีแสงและแพงโต้เถียงกันอยู่2 วันจนตกลงกันได้ว่าจะทำอย่างไรกับเงินทองที่ได้มาไปเถิดพี่อย่ารอช้าแต่ขอค่าแต่งตัวสวยสักประเดี๋ยวไม่นานหลังจากนั้นสนก็ได้ข่าวว่าแสงและแพงได้นำเงินทองทั้งหมดไปเล่นการพนันเพื่อหวังที่จะต่อยอดให้มีเงินทองเพิ่มขึ้นสนรับรู้ด้วยความหดหู่ใจและแปลกใจว่าทำไมในเรื่องที่ไม่ถูกต้องทั้งแสงและแพงถึงได้เห็นดีเห็นงามอย่างพร้อมเพรียงกันสนนั้นรู้สึกเป็นห่วงแต่ก็ปล่อยเลยตามเลยเพราะอยากจะดัดนิสัยของน้องชายกับน้องสะใภ้แต่เขาก็ไม่วายนำเรื่องไม่สบายใจนี้ไปพูดคุยกับเมียรักส่วนแสงกับแพงเมื่อหมดเงินหมดทองก็กลับไปนั่งอย่างหงอยเหงาอยู่ที่กระท่อมเก่าๆผุๆเหมือนเดิมและโต้เถียงกันถึงความผิดที่เกิดขึ้นใหญ่พี่ไม่ยับยั้งชั่งใจบ้างเล่าทุ่มลงไปจนหมดเห็นไหมเล่าเราไม่เหลืออะไรเลยเอ็งอย่ามาโทษข้าก็เป็นเพราะเอ็งข้าถึงได้หมดตัวเมื่อโต้เถียงกันได้สักพักแพงก็มีความคิดขึ้นมาและได้แนะนำให้แสงนั้นทำตามที่เธอบอกโดยแพงได้บอกให้แสงไปขอแก้ววิเศษจากสนเธอให้เหตุผลว่าจะได้ไม่ต้องไปขอแก้วแหวนเงินทองอีกแต่ขอแค่แก้วเม็ดนั้นมาเพื่อที่จะขอพรได้ตามที่ต้องการเมื่อแสงได้ฟังก็เห็นด้วยและได้ไปหาพี่ชายพอสนรับรู้ความต้องการของน้องชายเขาก็ไม่สบายใจนักสนได้ปรึกษากับโสมและโสมก็ได้แนะนำให้เขามอบแก้วเม็ดนั้นให้กับแสงเพื่อที่แสงกับแพงจะได้ร่ำรวยเช่นเดียวกับพวกตนสนเลยมอบแก้วให้กับแสงได้เอื้อมมือไปรับแก้วด้วยมือที่สั่นเทาเขาไหว้ขอบคุณพี่ชายและรีบเดินทางกลับไปที่กระท่อมแพงอีแพงข้าได้มาแล้วได้มาแล้วหรือพี่งั้นดีเลยเรามาขอพรกันเถิดข้าอยากได้บ้านหลังสวยๆกับแก้วแหวนเงินทองเมื่อแพงบอกความต้องการของตัวเองแสงก็คัดค้านและบอกว่าบ้านเรือนกับแก้วแหวนเงินทองนั้นเอาไว้ขอเป็นข้อต่อไปแสงบอกว่าขอพรได้ตั้ง3 ครั้งฉะนั้นจึงไม่ต้องรีบร้อนขอและตอนนี้ตัวเขานั้นก็เหนื่อยมากเวลาก็เที่ยงตรงพอดีทำให้แสงรู้สึกหิวเหลือเกินแสงเลยอธิษฐานขออาหารคาวหวานมากมายแล้วอาหารก็ปรากฏขึ้นมาพอแพงเห็นอย่างนั้นเธอก็ไม่พอใจและโต้เถียงดุด่าแสงเธอพูดกับแก้วเม็ดนั้นว่าผัวของเธอช่างตะกะตะกรามขอให้อาหารติดปากกินเข้าไปไม่หมดพอจบคำพูดอาหารที่วางอยู่มากมายก็ปลิวไปติดที่ปากของแสงและติดตามใบหน้าเต็มไปหมดทั้งแสงและแพงตกใจมากจึงรีบช่วยกันแกะอาหารเหล่านั้นออกจากปากและหน้าของแสงแต่แกะเท่าไหร่ก็แกะไม่ออกอีเมียจันไรมึงขออะไรของมึงแล้วพี่เล่าขออะไรบ้าบอขอพรให้มันดีๆไม่ได้หรือทั้งคู่เลยจำใจต้องขอพรข้อสุดท้ายนั่นก็คือขอให้อาหารที่ติดปากและติดหน้าติดตาของแสงอยู่นั้นหลุดออกจากนั้นทั้งคู่ก็นั่งหันหลังให้กันและถอนหายใจอย่างเสียดายแกมหงุดหงิดที่อุตส่าห์ได้ครอบครองแก้ววิเศษแล้วแต่กลับไม่ได้ขอในสิ่งที่เป็นประโยชน์เมื่อสนได้รู้ข่าวว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องชายและน้องสะใภ้เขาก็ได้แต่สายหน้าและบอกกับเมียรักว่าแสงนั้นโชคร้ายที่เลือกคู่ครองผิดเขาเลือกคู่ครองเพราะรูปลักษณ์ภายนอกไม่ได้รักกันด้วยใจจริงทำให้มีจิตใจไม่ตรงกันมีความเห็นขัดแย้งกันเลยทำให้ชีวิตตกต่ำและขัดสนเช่นเดิม